สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะซึ่งนะคะวันนี้ครูเทนขอชี้แจงก่อนว่าไม่ได้สอนสดนะคะต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่าครูเทนติดภารกิจนะคะในการต้อนรับท่านรองผู้อำนวยการที่จะมาประจำโรงเรียนเราได้ท่านรองท่านใหม่แล้วนะคะซึ่งท่านรองวิลาวันท่านก็ได้ย้ายไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็ได้ท่านรองท่านใหม่นะคะก็นะคะไว้เดี๋ยวยังไงเราก็จะได้ทำความรู้จักกับท่านรองกันนะคะซึ่งทำให้ครูเทนเนี่ยไม่สามารถที่จะสอนสดนักเรียนได้ในวันนี้ครูเทนก็เลยทำการอัดคลิปไว้ก่อนเพื่อที่เราจะได้เรียนไม่เนื้อหาจะได้ต่อเนื่องกันไปเนาะนะคะคาบที่แล้วค่ะนักเรียนเราเรียนเรื่องอะไรจำได้ไหมเราเรียนเรื่องเสียงใช่ไหมคะว่าด้วยความดังความค่อยของเสียงนะคะวันนี้เราก็จบความดังความค่อยไปแล้วนะคะเรารู้จักเสียงแล้วรู้จักการได้ยินแล้วรู้จักเสียงสูงเสียงต่ำเสียงดังเสียงค่อยนะคะรู้จักระดับเสียงความเข้มของเสียงไปแล้วนะคะวันนี้เราจะมานะคะรู้จักอีกส่วนหนึ่งของเรื่องเสียงก็คือมลพิษหรือว่ามลภาวะทางเสียงมลพิษหรือมลภาวะทางเสียงนะคะเดี๋ยวครูเทนจะปรับให้จอมันเล็กลงนิดนึงนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปสู่เนื้อหาของเราเลยซึ่งนะคะครูเทนก็ยังปรากฏเป็นจอวิดีโออยู่อย่างนี้อยู่ตลอดนะคะโอเคมลพิษหรือว่ามลภาวะทางเสียงนะคะคืออะไรนะคะอย่างแรกเลยเราต้องรู้จักก่อนว่ามลพิษหรือมลภาวะทางเสียงคืออะไรเนี่ยอย่างภาพเนี้ยนะคะเห็นไหมคะมันเป็นสิ่งที่เราอยากได้ยินไหมคะโอ้ยได้ยินแหละแต่แบบไม่ไหวอะเสียงดังเกินไปอาจจะดังอาจจะน่ารำคาญมันอาจจะไม่ดังมากแต่มันน่ารำคาญก็ได้นะคะเขาบอกว่าเป็นภาวะที่มีเสียงดังเกินปกติหรือเสียงดังต่อเนื่องยาวนานนะคะหรือเสียงดังต่อเนื่องยาวนานจนเกิดความรำคาญหรือเกิดอันตรายต่อการได้ยินของมนุษย์และหมายถึงสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังรบกวนเกิดความเครียดของร่างกายและจิตใจด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงจากอะไรเสียงจากโรงงานอุตสาหกรรมเสียงจากการก่อสร้างเสียงจากสำนักงานเสียงสถานบริการต่างๆเสียงรถเสียงชุมชนเสียงแบบสังกัดในเขตชุมชนหรือแม้กระทั่งเสียงที่มันไม่พึงประสงค์อย่างเช่นเสียงทะเลาะเบาะแว้งนะคะมันก็ทำให้เป็นอะไรที่มันพอฟังนานๆแล้วมันเครียดมันก่อให้เกิดแบบการความเครียดเกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นความหมายอีกอันนึงนะคะเดี๋ยวถึงจะมาอยู่ตรงนี้นะคะมลภาวะทางเสียงนะคะภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า noise pollution นะคะ n n o i s e สะกดผิดหรือเปล่ายังไม่แน่ใจไม่สะกดดีกว่าเนาะอับอายสะกดผิดแล้วอับอาย noise ที่แปลว่าเสียงนะคะ noise นะคะ noise pollution ที่แปลว่ามลพิษหรือมลภาวะนะคะเขาบอกว่าภาวะมลภาวะเกิดเสียงรบกวนไม่ว่าจะมาจากคนก็ได้มาจากสัตว์ก็ได้มาจากเครื่องจักรก็ได้เครื่องจักรไม่มีรอเรือกรันนะเครื่องจักรนี้นะคะใครไปสะกดนะคะมาดูคลิปนี้ไม่มีรอเรือกรันนะคะเดี๋ยวครูเอารอเรือกรันออกให้เครื่องจักรจักระนะคะไม่มีรอเรือกรันเอารอเรือกรันออกนะมาจากคนหรือเนี่ยคะมาจากเครื่องจักรก็ได้นะคะมาจากเครื่องจักรนะคะและเป็นเสียงที่เป็นอันตรายต่อหูคือเกิน85เดซิเบลจำได้ไหมเดซิเบลนะคะเดซิเบลก็คือความเข้มเสียงใช่ไหมคะมันเป็นสีขาวปากกาสีขาวเลยเขียนไม่ติดนะคะความเข้มเสียงหรือว่าความดังของเสียงนั่นเองความเข้มเสียงนะคะคำว่าเดซิเบลหน่วยเดซิเบลเนี่ยความเข้มเสียงหรือว่าความดังนะคะความดังของเสียงมันเราเปิดทีวีให้มันเสียงดังขึ้นนะคะมันมีความเข้มขึ้นนะคะความถี่คงเดิมแต่ความเข้มมากขึ้นนะคะความเข้มมากขึ้นความเข้มของเสียงก็คือปุ่มที่เราเปิดจากทีวีที่มันเป็นปุ่มแบบเนี้ยที่มันเป็นปุ่มสามเหลี่ยมแบบเนี้ยนะคะแล้วก็มันมีลบมันมีบวกนะคะเนี้ยปุ่มที่เราเขียนว่าวอลลุ่มนะคะจากทีวีอาจจะเป็นสัญลักษณ์บวกกับลบอันนี้เอาไว้เปิดเสียงนะคะเอาไว้เพิ่มเสียงนะคะเกิน85เดซิเบลเราก็ไม่ควรฟังนานนะคะถ้าเราอยู่ที่85ฟังเสียงระดับ85เดซิเบลเกิน8ชั่วโมง
นะคะมันจะทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของเราได้เขาบอกให้หลีกเลี่ยงนะคะเพราะอาจนำมาสู่อันตรายนะคะเสียงที่แหล่งกำเนิดเสียงที่เราเจอในชีวิตประจำวันทั่วไปนะคะแหล่งกำเนิดเสียงที่เราเจอในชีวิตประจำวันทั่วไปเนี่ยมีเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องบินเสียงรถไฟเสียงก่อสร้างเสียงระบบขนส่งเสียงสัญญาณเตือนภัยเสียงเครื่องเจาะถนนนักเรียนลองนึกดูว่าเสียงเหล่านี้ค่ะหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมถ้าเกิดว่าเราฟังอยู่ตลอดเวลาเช่นเขาขุดเจาะถนนนักเรียนก็เคยเจอมาแล้วเนาะเมื่อปีก่อนๆที่เราแบบเรียนอยู่ในตึกแล้วเขาเจาะถ้าเขาเจาะทั้งวันเลยค่ะไม่หยุดเลยค่ะทั้งวันเลยตั้งแต่8 โมงเช้ายัน4 โมงเย็นเราคงจะประสาทเสียไปแล้วนะคะซึ่งเสียงเหล่านี้บอกแล้วว่าหากมีความดังเกิน85 เดซิเบลล้วนแต่เป็นอันตรายต่อหูมนุษย์เราเรียกมันว่าภาวะมลพิษทางเสียงภาวะมลพิษทางเสียงนะคะภาวะมลพิษทางเสียงผลกระทบจากภาวะมลพิษทางเสียงก่อให้เกิดอะไรบ้างนะคะผลกระทบจากภาวะมลพิษทางเสียงก่อให้เกิดได้นะคะผลกระทบต่อการได้ยินนะคะแบ่งเป็น3 ลักษณะ1หูหนวกทันทีคือการที่อยู่ในที่ที่มีเสียงดังเกิน120 เดซิเบลนะคะแบบเสียงแบบเกิน120แบบ130 140ถ้าเราไปอยู่ใกล้แบบมากๆอย่างเช่นเสียงเครื่องบินขึ้นเธอไปยืนอยู่ใกล้ๆเครื่องบินแล้วก็ฟังเสียงเครื่องบินขึ้นแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่สนามบินเองเขาจะมีที่ครอบหูเขาจะมีที่อุดหูที่ครอบหูเพื่อลดความดังของเสียงลงไม่ให้เสียงเข้ามายังหูเขานะคะเป็นอุปกรณ์ครอบหูที่มันมีคุณภาพสูงนะคะแต่ถ้าเกิดว่านักเรียนแบบไปทำงานไปเกิดเข้าไปเพื่ออะไรก็ตามแล้วก็แบบไปอยู่ใกล้ๆกับเครื่องบินที่มันใกล้จะขึ้นแล้วเสียงมันดังมากนักเรียนมีสิทธิ์ที่จะหูหนวกทันทีหูหนวกแปลว่าอะไรหูหนวกแปลว่าไม่ได้ยินเลยนะคะสูญเสียการได้ยินหูหนวกแปลว่าสูญเสียการได้ยินในที่นี้อาจจะเป็นเยื่อแก้วหูจำได้ไหมเยื่อแก้วหูฉีกขาดก็ได้ฉีกขาดนะคะเพราะเยื่อแก้วหูมันไม่ใช่แก้วเนาะมันฉีกขาดแล้วมันเป็นเยื่อบางๆฉีกขาดก็ได้นะคะอาจจะเป็นเยื่อแก้วหูฉีกขาดหรือกระดูกค้อนกระดูกทั่งกระดูกโกนโดนกระทบหรืออะไรก็ตามเถอะนะคะเสียงที่แบบดังมากๆค่ะในที่นี้นะคะไม่จำเป็นเฉพาะเสียงเครื่องบินนะคะเป็นเสียงระเบิดก็ได้ค่ะเสียงระเบิดก็ทำให้สูญเสียการได้ยินเหมือนกันนะคะแล้วก็อย่างที่2หูอื้อชั่วคราวหูอื้อแปลว่าคล้ายๆหูดับไปค่ะอยู่ๆก็แบบไม่ได้ยินเลยมันได้ยินดังเกินแล้วมันก็อยู่ๆก็ดับไปหูมันอยู่ในหูแต่ว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงอื่นเลยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะจากคนที่เจอระเบิดนะคะเจอเสียงดังคล้ายระเบิดหม้อแปลงระเบิดหรืออะไรก็ตามนะคะก็80 เดซิเบลขึ้นไปเวลาไม่นานนะอยู่ที่ตรงนี้ไม่นานนะคะไม่นานนักนะคะแล้วก็หูอื้อถาวรคือเลยแต่เราอยู่ในบริเวณที่มันเป็น80 เดซิเบลนานๆคือเราไม่สนใจแม้กระทั่งการใส่หูฟังนะการใส่หูฟังอย่างเช่นเราแบบเสียบหูฟังแต่เราเปิดแบบโหดังสุดเลยเธอดังเหมือนจะเผื่อแผ่ชาวบ้านแต่ว่าดังแล้วเธอก็ได้ยินอยู่คนเดียวแล้วเธอฟังอย่างนั้นอยู่ทั้งวันแล้วเธอฟังเธอก็ไม่รู้ตัวเลยว่าเธอฟังสิ่งที่มันดังมากๆเพราะเธอแบบว่าสนุกกับการฟังของเธออยู่คนเดียวหรือแบบในที่ที่แบบอะไรเขาเรียกอย่างอันนี้ครูไม่ได้โทษนะคะแบบอย่างเช่นแบบในที่แบบร้านเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบพอเสียงดังนานมันจะแบบเย่แบบเวทีมวยอะไรอย่างเงี้ยที่มันปิดค่ะนักเรียนที่มันไม่ได้เป็นเปิดโล่งแบบสนามฟุตบอลมันเปิดโล่งใช่ไหมคะแต่ว่าที่มันปิดค่ะที่มันปิดแบบร้านเกมแบบโรงเวทีมวยอะไรแบบนี้มันปิดค่ะแล้วเสียงมันดังถ้าเราอยู่นานๆนะคะถ้าเราอยู่นานๆมันก็อาจจะทำให้เราได้ยินเสียงดังจนกระทั่งเราหูอื้อค่ะอาการเนี้ยพวกคอนเสิร์ตก็ได้นะคะแต่ว่าเวลาคอนเสิร์ตเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่นานนะ
การจัดคอนเสิร์ตจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานเลยแล้วอะไรที่เขาจัดคอนเสิร์ตนานๆที่เขาจัดคอนเสิร์ตนานๆเนี่ยเช่นคอนเสิร์ตจัดเป็นวันอย่างเงี้ยนะคะเขาจะจัดในที่เปิดโล่งเขาไม่ได้จัดในที่ที่มันปิดไม่ใช่เป็นส่วนถ้าเกิดว่าเป็นฮอลล์คอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะมีระบบการจัดการระบบเสียงอยู่แล้วนะคะเขาจะแม้ว่าเขาจะเปิดเสียงดังมากแต่เขาจะมีการจัดการระบบเสียงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คิดด้วยก่อนจะไปดูคอนเสิร์ตหรืออะไรเนี่ยให้คิดด้วยว่าให้ที่นั้นมันเหมาะสมกับการจัดงานหรือไม่นะคะจริงๆผู้จัดงานเขาก็คิดมาก่อนแล้วแหละแต่เราต้องรู้เราต้องแบบมีการป้องกันตัวเองด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เกิดการหูอื้อนะคะไม่ว่าจะถาวรชั่วคราวหรือหูหนวกไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือยังไงเราได้ยินอะไรนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าแบบพวกที่ได้ยินแบบดังมากๆดังเลยเนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอุบัติเหตุนะคะเราไม่ได้จงใจแต่ถ้าเกิดว่าเราจงใจจะเข้าไปในที่ที่เสียงดังแล้วเราต้องมีตัวป้องกันนะคะอย่างที่สองค่ะอย่างที่สองด้านสรีรวิทยาคือด้านอย่างเช่นการหมุนเวียนเลือดต่อมไร้ท่ออวัยวะสืบพันธุ์พวกนี้ค่ะแม้กระทั่งได้ยินเสียงอ่ะมันทำให้ลำไส้ใหญ่เนี่ยบีบหดตัวเกิดความผิดปกติได้ด้วยนะจริงๆนะคะทำเป็นไปได้นะคะเสียงเนี่ยอย่างเช่นแบบบางคนเนี่ยได้ยินเสียงบางอย่างแล้วเกิดความเครียดมันทำให้แบบปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะคะต่อไปค่ะข้อต่อไปด้านจิตวิทยาคือด้านจิตใจค่ะอย่างเช่นสร้างความรำคาญนักเรียนลองนึกถึงสภาพการขุดเจาะเมื่อเทอมก่อนสภาพการถูกที่แบบบนตึกมันขุดเวลาตึกมันขุดนักเรียนพอได้ยินเสียงขุดตืดนักเรียนเป็นไงคะรู้สึกมีความสุขไหมครูนี่แบบครูบอกเลยว่าครูประสาทเสียไปเลยนะคะครูเคยพูดกับนักเรียนแล้วครูประสาทเสียไปเลยรู้สึกเครียดแล้วถ้านักเรียนลองนึกถึงว่าถ้านักเรียนนอนอยู่แล้วนักเรียนได้ยินเสียงแบบนั้นนะคะนักเรียนนอนอยู่กำลังนอนหลับพักผ่อนแล้วนักเรียนได้ยินเสียงแบบนั้นนักเรียนจะเครียดเลยนะคะแบบโอ๊ยจะนอนเว้ยทำไมเสียงดังขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่านักเรียนลองนึกถึงว่านักเรียนกำลังหลับสบายอยู่ที่บ้านแล้วอยู่มันมีเสียงแบบลำโพงดังๆหรือว่าเสียงเครื่องรถยนต์หรือเสียงแว้นมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยตอนกลางคืนเนี่ยเคยได้ยินปะรู้สึกไงรู้สึกเพราะจังเลยเสียงดีไม่ใช่เนาะนะคะคงจะรู้สึกแบบมาแว้นอะไรกันป่านนี้ใช่ไหมคะครูได้ยินบ่อยเลยสมัยก่อนครูอยู่หาดใหญ่นะคะมันมีแก๊งแว้นตอนกลางคืนวันเสาร์โอ้โหเป็นชั่วโมงอะค่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะแล้วถามว่าส่งผลต่ออะไรส่งผลต่อการทำงานและการเรียนค่ะครูก็ทำงานไม่ได้นักเรียนก็เรียนไม่รู้เรื่องมีเสียงแบบนั้นอยู่รอบตัวเราจะเรียนรู้เรื่องได้อย่างไรนะคะบางทีเรากำลังคุยอะไรกันอยู่แล้วก็เสียงมันดังเกินมันทำให้เราเมื่อกี้ว่าอะไรนะอะไรเงี้ยนะคะหรือเราดูละครกำลังแบบดูละครดูหนังอยู่สนุกดูในบ้านกำลังดูละครเลยโอ้พระเอกกำลังง้อนางเอกเลยเมื่อกี้พระเอกพูดอะไรไม่รู้แต่ว่ามีเสียงแว่นมันเดินอยู่รอบตัวนักเรียนจะได้ยินไหมเพราะพระเอกพูดอะไรเมื่อกี้ไม่รู้เลยนะคะมันส่งผลนะคะต่อด้านจิตวิทยาและยังส่งผลอะไรอีกด้านสังคมค่ะอย่างเช่นแบบนักเรียนลองนึกว่ากำลังพูดคุยกันอยู่ดีๆหรือกำลังแบบสงบอยู่ดีๆอยู่ในความสงบโอ้บ้านสงบจังมีความสุขจังเลยตอนนี้สุขสงบกำลังจะพักผ่อนอย่างดีอยู่ปุ๊บมีเสียงมานะคะมีอย่างเอาเสียงนี่แหละเอาเสียงวันรถนี่แหละวันโอ้โหเสียงท่ออะไรเงี้ยท่อมอเตอร์ไซค์แบบโอ้ยฟังแล้วแบบเป็นไงคะหนูกำลังแบบว่าพูดกับเพื่อนอยู่สักพักนึงเพื่อนว่ามันก็จะหงุดหงิดเนี่ยมันจะอาจจะทำให้ทะเลาะกันได้อาจจะทำให้แบบปวดหัวหงุดหงิดใส่เพื่อนอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมค่ะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ล่าสุดเลยปีใหม่มีการจุดพลุใช่ไหมแถวบ้านนักเรียนได้ยินเสียงไหมคะนอกจากเสียงพลุแล้วมันมีเสียงอะไรด้วยเสียงหมาค่ะเสียงหมาแมวค่ะน่าสงสารมากเลยเนาะสัตว์ตกใจนะคะสัตว์ตกใจน่าสงสารมากเลยนะคะครูได้ยินเสียงเลยค่ะครูกำลังถ่ายรูปพลุอยู่เลยค่ะแต่ได้ยินเสียงอะไรคะเสียงหมาแมวค่ะน่าสงสารมันร้องเลยค่ะเพราะว่าเสียงมันดังนะคะแล้วมันก็อาจจะอพยพหนีบางตัวแมวบางตัวมันตื่นกลัวตกใจมันก็อาจจะหายไปจากบ้านเราเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องใช้เครื่องวัดเสียงนะคะต้องมีการวัดเสียงมันต้องมีการวัดเสียงนะคะ
ต้องมีการวัดเสียงในแหล่งกำเนิดเสียงอย่างเช่นที่สนามบินก็จะมีการวัดเสียงอยู่ตลอดนะคะโรงงานอุตสาหกรรมนะคะแม้กระทั่งโรงเรียนเนี่ยจะทำให้เครื่องวัดเสียงเนี่ยทำให้เรารู้ว่าตรงเนี้ยมันเหมาะสมไหมมีมลภาวะทางเสียงหรือเปล่าดังเกิน85เดซิเบลไหมเพราะว่าจะได้มาวิเคราะห์ว่าเกิดผลกระทบหรือเปล่านักเรียนเกิดผลกระทบหรือเปล่านะคะแม้กระทั่งตอนที่ช่วงที่มันมีการก่อสร้างอยู่เนี่ยสำนักการศึกษาก็ส่งรถมาเพื่อวัดระดับเสียงในโรงเรียนของเราดูว่ามันเกิดมลภาวะทางเสียงหรือไม่นะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าผลกระทบจากมลภาวะทางเสียงนะคะเรามาดูซิว่าผลกระทบจากมลภาวะทางเสียงก่อให้เกิดอะไรได้บ้างนะคะอย่างเช่นนะคะถ้าเกิดว่าแบบเครื่องบินเสียงเครื่องบินที่ครูบอกเสียงเครื่องบินนะคะเสียงเครื่องบิน130เดซิเบล A นะคะเป็นหน่วยเหมือนกันค่ะเป็นเดซิเบลแล้วก็เพิ่มมาอีกอันหนึ่งเป็น A เดซิเบล A นะคะเดี๋ยวย้อนนิดนึงไม่ตรงอีกเดซิเบล A นะเสียงเจาะถนนเนี่ยเจาะถนนหรือว่าเจาะตึกเนี่ย120เดซิเบลโอ้โหดังมากเลยเนาะเสียงโรงงานผลิตอลูมิเนียมอันนี้เราไม่ค่อยอยู่ใกล้ใช่ไหมเสียงโรงงานผลิตอลูมิเนียม100 ถึง 120นะคะเสียงวงดนตรีร็อกถ้าเราไปชมคอนเสิร์ตร็อกครูเทนเนี่ยชอบนักแหละนะคะวงดนตรีร็อกนะคะสมัยก่อนไปดูคอนบ่อยๆนะคะก็108เดซิเบลถึง114เดซิเบลนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าลำโพงเปิดได้กระหึ่มแค่ไหนแต่ว่าเวลาครูเทนไปเนี่ยครูเทนก็จะดูแล้วว่าที่นี่เป็นระบบเสียงเขาจัดการดีเป็นฮอลล์ที่เอาไว้แสดงคอนเสิร์ตซึ่งเขาถูกดีไซน์มานะคะคือเวทีคอนเสิร์ตอย่างท่านนักเรียนเคยได้ยินฮอลล์แบบ Impact Arena เมืองทองธานีอะไรประมาณเนี้ยเขาทำมาเพื่อเป็นฮอลล์ที่เสียงระบบเสียงมันดีอยู่แล้วไงระบบเสียงมันสามารถจะแบบว่าติดลำโพงเสียงดังเสียงอะไรแต่ไม่เป็นอันตรายเกินไปเลยแบบนี้ซึ่งมันไม่มีใครอยู่ใน Impact Arena อยู่แบบ24ชั่วโมงอะไรแบบนี้หรอกเขาก็ให้เราเข้าไปตั้งแต่แบบสมมติว่าคอนเสิร์ตเล่นตอน3 ทุ่มเขาให้เราเข้าตั้งแต่บ่าย3เราออกมาอีกทีนึงก็เที่ยงคืนเลยอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ดูเวลาเราก็ดูเวลาแล้วกันเข้าไปบ่าย3ก็ไม่ได้แปลว่าเข้าไปบ่าย3แล้วมันจะกระหึ่มเลยนึกออกไหมคะบางทีมันเปิดให้เข้าตอน6 โมงเย็นอย่างเงี้ยคอนเสิร์ตเล่น3 ทุ่มแล้วคอนเสิร์ต3 ชั่วโมงเลิกเที่ยงคืนเขาเปิดให้เราเข้า6 โมงเย็นก็แปลว่าเสียงที่จะเริ่มดังมันก็จะเริ่มดังประมาณสักทุ่มครึ่ง2 ทุ่มแหละมันไม่ได้เริ่มดังตอน6 โมงเย็นหรอกเข้าใจไหมข้างในนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มตอนคอนเสิร์ตเกือบเริ่มเนี่ยก็มีวงมาเล่นก่อนอะไรประมาณเนี้ยซึ่งแปลว่ามันก็ไม่ได้ดังมากเราฟังมันไม่เกิน8 ชั่วโมงนะคะแม้ว่าเราจะอยู่ในนั้น6 ชั่วโมงแต่เราฟังจริงๆก็ไม่เกิน8 ชั่วโมงอยู่แล้วนะคะหรือว่างานที่มันงานเลี้ยงค็อกเทลค่ะงานเลี้ยงค็อกเทลคืออะไรงานเลี้ยงที่คนเดินไปเดินมาได้ที่มันแบบมีที่ตั้งเป็นบุฟเฟ่เป็นมีอาหารเป็นวางอยู่บนที่โต๊ะแล้วก็เราเดินไปหยิบเดินไปตักค่ะงานเลี้ยงค็อกเทลที่มีแขกประมาณ100 คนโอ้งานใหญ่อยู่นะที่มีแขกประมาณ100 คนก็ใหญ่พอสมควรนะก็100 เดซิเบลก็เสียงคนสนทนาทั่วไปก็มันก็60-70แล้วเนาะนะคะเสียง3 ล้อเครื่องนี่นะเสียง3 ล้อเครื่องนะคะเสียง3 ล้อเครื่องก็92 เดซิเบลเสียงรถบรรทุก10 ล้อ96 เดซิเบลเสียงรถยนต์85 เดซิเบลนะคะเสียงจักรยานยนต์เสียงมอเตอร์ไซค์ปกตินะคะหมายถึงท่อไม่แว้นนะคะ85 เดซิเบลแล้วก็สุดท้ายค่ะเสียงคนพูดนะคะก็คือ50 เดซิเบลนะคะอะไรที่มันอันตรายคือตั้งแต่ส่วนที่อันตรายก็คือส่วนนี้ส่วนที่อันตรายก็คือส่วนนี้ส่วนตั้งแต่นี่เป็นเสียงที่เกิน8 ชั่วโมงนะคะไม่ได้และเดี๋ยวขอโทษเอาใหม่ผิดไม่ได้สิเกิน8 ชั่วโมงอยู่ในเขตนี้เดี๋ยวครูครอบใหม่เลยนะครูครอบใหม่ดีกว่าครูครอบใหม่นะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูลบอันนี้ก่อนครูครอบใหม่ครูครอบโดยใช้เน้นข้อความดีกว่ามันชัดดีนะคะไอ้พวกนี้นะ
พวกนี้นะพวกนี้คือเกิน8 ชั่วโมงไม่ได้เกิน8 ชั่วโมงไม่ได้นะคะจริงๆแล้ว1 ชั่วโมงก็1 ชั่วโมงถ้าฟังติดต่อกัน1 ชั่วโมงก็พักหูหน่อยเถอะนะคะพักหูมาแบบว่าฟังเงียบๆบ้างนะคะพักหูอะไรอย่างเงี้ยถ้าพักได้ให้พักนะคะพักได้ให้พักนะคะเกิน8 ชั่วโมงไม่ได้ส่วนข้างบนเลยข้างบนเลยเสียงเครื่องบินเจาะถนนนะคะไล่มานี่เสียงตรงนี้นะคะอันนี้ใกล้มากใกล้ๆไม่ได้อยู่ใกล้ๆไม่ได้เลยนะคะไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะจะเกิดหูหนวกทันทีนะคะเกิน120 เดซิเบลจำได้ไหมเกิน120 เดซิเบลและก็ข้างล่างเนี่ยเป็นเสียงสนทนาปกตินะคะข้างล่างเป็นเสียงสนทนาปกติเนี่ยไอ้พวกเนี้ยอันเนี้ยก็ค่อนข้างอันตรายถ้านานนะส่วนข้างล่างเนี่ยอันเนี้ยไม่อันตรายแล้วสีส้มเนี่ยไม่อันตรายแหละแต่ดังเนี่ย85นี่ก็ไม่ดีค่อนข้างอันตรายเหมือนกันถ้านานนะเสียงมอเตอร์ไซค์ก็เป็นอันเดียวกับเสียงรถยนต์นะเนาะเปลี่ยนสีจึ๊กสีเขียวนะส่วนอันนี้เป็นปกติค่ะสีส้มเป็นปกติอันนี้คือเป็นปกติเราพูดกันแต่พูดเบาได้ก็เบาได้เบานะเบาได้เบาองค์การอนามัยโลกกำหนดนะคะไม่ได้ครูกำหนดนะจ๊ะครูไม่ได้กำหนดนะคะองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขากำหนดค่ะบอกว่าระดับเสียงที่เป็นพิษหรือดังเกินไปเกิน85 เดซิเบลระดับเสียงที่บุคคลทนรับฟังได้คือ120 เดซิเบลนะคะประเทศไทยกำหนดระดับค่ามาตรฐานเฉลี่ย24 ชั่วโมงคือฟังได้24 ชั่วโมงเนี่ยไม่เกิน70 เดซิเบลไม่เกิน70 เดซิเบลไม่เกิน70 เดซิเบลนะคะตามประกาศคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติฉบับที่ 15/2540 เรื่องการกำหนดระดับเสียงมาตรฐานระดับเสียงทั่วไปนะคะเราจะนี่อันนี้ชัดเจนอาการเขาบอกไว้ชัดเลยเราจะรู้สึกเจ็บปวดเมื่อได้ฟังเสียงเกิน130 เดซิเบลคือปวดหูเราจะปวดหูแต่จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์มีกลไกตามปกตินะคะพอเราได้ยินเสียงดังปุ๊บเราจะเอามืออุดหูทันทีมีใครสั่งไหมอุ๊ยระเบิดตุ้มนักเรียนคะเอามืออุดหูแล้วค่อยอุดไม่ใช่พอตุ้มมาหนูจะแบบอย่างนี้ทันทีเลยนึกออกไหมคะหรือแม้กระทั่งเดินผ่านอะไรที่มันมีเสียงดังหนูก็จะแบบเอามืออุดหูโดยอัตโนมัติมันไม่ต้องมีใครสั่งอะค่ะมันเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัตินะคะแต่การรับฟังเสียงที่มีความดังอย่างต่ำ70 เดซิเบลทั้งวันอาจทำให้ประสาทหูเสื่อมได้นะและนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยเช่นไอเสียงที่ฟังเกินกว่า70 เดซิเบลเนี่ยถ้ามันเป็นเสียงเพลงมันก็ยังพอโอเคนึกออกไหมยังพอโอเคเสียงเพลงแล้วอาจจะมีความสุขไปอย่างครูเนี่ยครูชอบเปิดเพลงแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะรู้สึกว่าจะฟังแล้วสบายใจดีนะคะไม่เครียดหรือแต่เธอลองนึกภาพเปลี่ยนเป็นเสียงคนทะเลาะกันทั้งวันเสียงเด็กร้องไห้ทั้งวันนะคะลองนึกสภาพเสียงสัตว์ร้องหมาหอนแมวร้องเนี่ยทั้งวันเธอรู้จะฟังด้วยสติที่มันดีไหมหรือบางคนใช้งานที่แบบเป็นคนที่ใช้งานฟังเสียงค่ะใช้แบบใช้การฟังในการทำงานนะคะแต่เสียงนั้นมันไม่โอเคมันไม่ใช่โอเคมันเป็นเสียงที่มันไม่โอเคมันก็จะเครียดได้เหมือนกันแล้วก็ขึ้นอยู่กับความดังด้วยอารมณ์ขึ้นอยู่กับลักษณะงานขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยถ้าเธอฟังเสียงที่วงดนตรีหรือเธอเป็นทำงานเกี่ยวกับดนตรีเธอฟังเสียงดนตรีมันก็อาจจะสบายใจแต่ถ้าเธอฟังเสียงคนด่ากันก็อาจจะไม่สบายใจเวลาด้วยถ้าเธอฟังตอนเช้าก็อาจจะอารมณ์ดีแต่ถ้าฟังตอนแบบฟังมาทั้งวันแล้วนี่เย็นแล้วหม่นแล้ว
ฟ้ามืดแล้วมันยังไม่หยุดสักทีก็เริ่มจะเครียดแล้วนะความทนทานคือความทนทานหรืออาจจะเป็นความทนทานของจิตใจเธอก็ได้นะคะว่าเราทนได้แค่ไหนแล้วก็ความดังด้วยถ้าเบาๆก็ยังแบบห่างๆมาหน่อยว่าเบาๆหาอะไรอุดหูแต่ถ้าเกิดว่าเธอต้องฟังมันในลักษณะที่เสียงดังๆแบบนั้นนะแล้วดังมากๆดังขึ้นเรื่อยๆเธอจะเครียดนะคะและอันนี้เขามีให้วิธีให้พิสูจน์ด้วยค่ะวิธีให้พิสูจน์นะคะยืนห่างกัน1ช่วงแขนยืนห่างกัน1ช่วงแขนนี่ช่วงแขน1ช่วงแขนเธอยืดมือออกไป1ช่วงแขนนะเธอจะยืนห่างกับเพื่อน1ช่วงแขนแล้วก็เธอพูดปกตินะเหมือนครูพูดกับเธอแบบนี้แหละพูดปกติแล้วได้ยินไหมถ้าเธอไม่ได้ยินห่างกัน1ช่วงแขนเพื่อนพูดด้วยน้ำเสียงปกติทั่วไปแล้วเธอไม่ได้ยินนะคะแล้วไม่ได้ยินหรือไม่เข้าใจแปลว่าบริเวณนั้นมีเสียงดังอันตรายถ้าเกิดบริเวณนั้นไม่มีเสียงอะไรเลยมีแต่ความเงียบแล้วเธอก็พูดออกมาแล้วเพื่อนไม่ได้ยินหรือเพื่อนพูดออกมาแล้วเธอไม่ได้ยินแปลว่าประสาทการได้ยินระบบหูของเธอไม่ดีแล้วเนี่ยพิสูจน์นี่วิธีพิสูจน์ง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นพิสูจน์ในบ้านเลยตอนนี้แม่ยืนห่างกับหนู1ช่วงแขนสิแม่พูดปกตินะได้ยินไหมแต่ถ้าเกิดว่าพูดปกติไม่ต้องตะโกนนะไม่ต้องตะโกนเอาพูดปกตินะคะแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินเนี่ยถ้าไม่ได้ยินเนี่ยถ้าบ้านเงียบอยู่อันเนี้ยน่ากลัวแล้วต้องไปตรวจแล้วแต่ถ้าเกิดว่าบ้านไม่ได้เงียบแบบโอ้โหเสียงจอแจเสียงอะไรแปลว่าสภาพแวดล้อมตรงนั้นอะเสียงดังมีเสียงดังถึงขั้นเป็นอันตรายต่อระบบการได้ยินเราแล้วเราควรจะห่างออกจากบริเวณนั้นหรืออาจจะปิดประตูปิดหน้าต่างเพื่อให้เสียงมันลดลงนะคะเพื่อให้เสียงมันลดลงเพื่อให้ระดับเสียงที่มันเป็นแวดล้อมเนี่ยมันลดลงหรือว่าในบ้านเปิดทีวีดังเกินไปเงี้ยลดเสียงน้อยนะคะไม่ต้องดังมากก็ได้นะคะแล้ววิธีการป้องกันแก้ไขล่ะทำยังไงวิธีการป้องกันแก้ไขนะคะอันนี้เป็นข้อกำหนดของตามกระทรวงเลยนะคะเป็นข้อกำหนดของกรมควบคุมมลพิษนะคะถ้ากูจำไม่ผิดน่าจะเป็นกรมควบคุมมลพิษอย่างแรกค่ะ 1. กำหนดมาตรฐานการควบคุมความดังของเสียงทุกประเภทจริงๆมีข้อกำหนดมาตรฐานอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นสนามบินกำหนดให้ดังแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเครื่องวัดเสียงแล้วเขาจะมีคนควบคุมอยู่นะคะแล้วมีกฎหมายควบคุมด้วยนะคะ 2. ควบคุมระดับเสียงจากแหล่งกำเนิดให้อยู่ในระดับที่ได้มาตรฐานตามกฎหมายกำหนดนะคะควบคุมระดับเสียงจากแหล่งกำเนิดให้อยู่ในระดับตามที่กฎหมายกำหนดนะคะโดยเช่นโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมจะต้องควบคุมเสียงของตัวเองถ้ามีเสียงดังออกไปภายนอกโรงงานจะต้องทำอะไรทำบุผนังห้องด้วยวัสดุลดเสียงหรือทำกำแพงกั้นเสียงอันเนี้ยต้องทำนะคะต้องทำอย่างเช่นแบบโรงเรียนทำห้องดนตรีโรงเรียนทำห้องดนตรีซึ่งห้องดนตรีเนี่ยไม่ให้เสียงออกไปภายนอกและไม่ให้เสียงจากภายนอกเข้ามาข้างในเพื่อรบกวนการเล่นดนตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องทำการบุผนังนะคะมันจะมีวัสดุบุผนังเพื่อลดเสียงนะคะหรือว่าทำกำแพงกั้นเสียงอยู่มันจะมีนะคะต่อไปค่ะนะคะผู้ที่อยู่ในบริเวณที่มีแหล่งกำเนิดเสียงควรใช้วัสดุป้องกันการได้ยินเสียงดังเช่นเครื่องอุดหูเครื่องอุดหูนะเดี๋ยวแล้วก็เครื่องครอบหูเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะเครื่องอุดหูกับเครื่องครอบหูเดี๋ยวเปิดให้ดูนะเครื่องอุดหูนะคะเครื่องอุดหูนักเรียนสามารถเสิร์ชหาได้นะคะไม่ได้ยากเลยเครื่องอุดหูเนี่ยมันจะมีพวกอุดหูค่ะมันจะเป็นเนี่ยอาจจะไม่มีสายก็ได้นะอาจจะเป็นแค่จุกอย่างเงี้ยเคยได้ยินไหมเคยเห็นไหมครูเคยซื้อมาคือครูเคยซื้อมาคือครูจะเดินทางใช่ไหมครูอยากได้ผ้าปิดตาเวลาแบบนอนแล้วเอาผ้าปิดตาไปค่ะถ้าไอ้ที่เวลาเขาขายผ้าปิดตาเขาจะขายเขาจะแถมอันนี้มาด้วยไอ้ที่อุดหูแต่มันไม่มีสายนะคะนักเรียนมันมาแต่ไอ้ที่อุดหูสีเหลืองๆนะคะอาจจะเป็นสีอื่นก็ได้เป็นสีส้มก็ได้นะคะแต่มันไม่มีสายมาหรืออาจจะมีสายมาก็ได้นะคะอันเนี้ยที่อุดหูเนี่ยเขาจะใส่อย่างเงี้ยที่อุดหูนะคะแล้วก็เครื่องครอบหูใช่ไหมเครื่องครอบหูก็เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เอาไว้คาดนะคะเอาไว้ปิดกันได้ยินบางทีมันไม่ใช่อันนี้นะมันไม่ใช่หูฟังนะคะบางทีเป็นเครื่องครอบหูแต่ว่าเดี๋ยวนี้หูฟังบางอันก็เป็นเครื่องครอบหูไปด้วยและเป็นหูฟังไปด้วยนะคะเครื่องครอบหูนะคะ
เครื่องครอบหูเนี่ยเอาไว้ใช้เวลาทำงานเครื่องครอบหูแบบนี้เขาเอาไว้ใช้ทำงานนะคะให้คุณมีสมาธิกับการทำงานป้องกันเสียงรบกวนจากเครื่องจักรการทำงานนะคะลดเสียงได้นะคะเนี่ยอย่างเขาบอกว่าลดได้28 เดซิเบลเลยนะคะเนี่ยเครื่องครอบหูลดเสียงนะคะเนี่ยสามารถแต่โดยปกติแล้วเนี่ยทั่วไปเราก็ไม่ได้ใช้เราไปใช้ส่วนใหญ่ถ้าเขาจะใช้ก็คือคนที่ทำงานอยู่ในเขตก่อสร้างเขตอะไรแบบนี้ค่ะเขาจะมีบางทีแบบอุ้ยครูมันมีหมวกแล้วก็มันมีที่ครอบหูเขาใส่ไว้ทำไมอ่ะเขาฟังเพลงเวลาทำงานเหรอเปล่าเขาใส่ที่ลดเสียงนะคะอันนี้พอเข้าใจเนาะอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นชัดๆเลยก็คือสนามยิงปืนนะคะเห็นชัดๆเลยก็คือสนามยิงปืนอย่างนี้เห็นไหมสนามยิงปืนเนี่ยเขาต้องใส่เพราะว่าเสียงยิงปืนเสียงปืนมันดังมากนะคะเขาต้องใส่ที่ครอบหูก่อนนะคะเพราะว่าเสียงปืนมันดังมากๆเลยนะคะโอเคนะคะและกำหนดเขตการใช้ที่ดินกำหนดเขตการใช้ที่ดินนะคะกำหนดเขตการใช้ที่ดินประเภทก่อให้เกิดเสียงดังรำคาญนะคะหรือให้อยู่ห่างจากที่ต้องการความสงบอย่างเช่นการสมมติใกล้โรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนใช่ไหมเราเป็นโรงเรียนเนี่ยใกล้โรงเรียนเนี่ยจะมีอะไรทำเสียงดังไม่ได้เพราะฉะนั้นจะมีสนามมวยอยู่ติดโรงเรียนไม่ได้นะจะมีสนามมวยอยู่ติดโรงเรียนไม่ได้นะคะเด็กๆเพราะอะไรเพราะว่ามันจะต้องการความสงบไงโรงเรียนนะคะและโรงพยาบาลก็ไม่ได้โรงพยาบาลจะมีแบบมาเฮ่อยู่ข้างโรงพยาบาลก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเขตที่ว่านอกจากหมอต้องรักษาผู้ป่วยแล้วผู้ป่วยต้องพักผ่อนด้วยนะคะวัดมัสยิดโบสถ์ศาสนสถานก็มีเสียงดังมากไม่ได้บริเวณข้างๆนะคะแล้วให้มีเขตกันชนเพื่อลดความดังของเสียงอย่างเช่นอยากจะสร้างสนามมวยใกล้โรงเรียนใช่ไหมคุณต้องห่างออกไปกี่เมตรก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็มีความเข้มงวดกับการใช้มาตรการลดผลกระทบต่างๆจากการก่อสร้างมีก่อสร้างข้างโรงเรียนคุณต้องกำหนดเวลาอย่างเช่นคุณทำงานคุณจะก่อสร้างในเวลาที่เด็กเขาเรียนอยู่ไม่ได้นะคะเด็กเขาจะระหว่างที่กำลังเรียนนะคะคือเด็กกำลังเรียนอยู่เงี้ยก็มาตอกโป๊กมาเจาะอะไรอย่างเงี้ยยกเว้นว่าอย่างทำในอาคารเลยอย่างเงี้ยมันก็ต้องทำในเวลานะคะเขาจะมีการยกเว้นหรือลดภาษีนะคะสำหรับที่เวลาจัดกิจกรรมแล้วก็มีการป้องกันควบคุมเสียงก็จะยกเว้นหรือลดภาษีได้ด้วยอันนี้ก็เป็นแนวทางการจูงใจให้ใช้การลดมลพิษทางเสียงนะคะแล้วก็ต้องให้การศึกษาแล้วก็ฝึกอบรมด้านภาวะมลพิษทางเสียงแก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเช่นคนที่ทำงานเกี่ยวกับแบบพวกเสียงพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปนะคะก็ต้องพวกทำงานก่อสร้างก็ต้องไปอบรมนะคะวิศวกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปอบรมแล้วต้องรู้นะคะแล้วก็มีการซัพพอร์ตค่ะต้องซัพพอร์ตให้มีการสนับสนุนการวิจัยเกี่ยวกับการป้องกันมลพิษทางเสียงอันนี้หน่วยงานของรัฐก็ต้องจัดการให้มีการถ้าใครมีมาขอการวิจัยที่เกี่ยวกับลดมลภาวะทางเสียงก็ให้ทุนวิจัยไปนะคะเพื่อเขาจะได้มีทุนในการศึกษาแล้วก็เอาความรู้ที่ได้จากการวิจัยเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะแล้วก็สร้างเครือข่ายตรวจสอบการเฝ้าระวังในชุมชนเนี่ยประธานชุมชนผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.สก.สค.อะไรก็ว่ากันไปเขาก็ต้องมาดูแลเรื่องเสียงด้วยอย่างเช่นมีใครไปร้องเรียนว่านี่บ้านนี้จัดคอนเสิร์ตบ้านนี้จัดปาร์ตี้แล้วเสียงดังมากก็ต้องไปดูไปปรามนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องทำงานนะคะแล้วก็รณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้ถึงอันตรายอย่างที่ครูกำลังสอนนักเรียนอยู่ก็คือนักเรียนต้องรู้ว่ามลภาวะทางเสียงหรือว่าเสียงที่ดังเกินไปเสียงที่มันก่อให้เกิดความรำคาญยาวนานเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลเสียต่อความรำคาญอย่างเดียวแต่มันส่งผลเสียต่อสุขภาพคือถ้าหูเราเป็นอะไรไปเนี่ยมันจะส่งผลทั้งจิตใจทั้งจิตใจทั้งสังคมทั้งอารมณ์ทั้งสุขภาพนะคะการทรงตัวใดๆของหูหมดเลยนะคะนี่คือทั้งหมดที่เกี่ยวกับเรื่องเสียงนะคะเดี๋ยวสุดท้ายคุณครูมีคลิปนะคะให้นักเรียนดูนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่านะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณครูเปิดให้จริงๆมีคลิป 2-3 คลิปเลยนะให้เธอดูแต่ว่าเดี๋ยวครูให้ดูคลิปของอันนี้ดีกว่าของกรมของมลพิษทางเสียงนะคะเป็นคลิปเรื่องมลพิษทางเสียงนะคะลองมาดูกันเลยนะคะทำไมเงียบกิ๊บแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวคุณครูเช็คระบบเสียงแป๊บเดียวเสียงถูกปิดเนาะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเสียงถูกปิดไปใช่เลยชื่อนี่เขาบอกว่า
เริ่มใหม่เมื่อกี้ดูไม่ทันใช่ไหมการเติบโตของขนส่งอากาศนะคะกับปัญหาในปัจจุบันนะคะเขาบอกว่าปัญหาเรื่องเสียงจากอากาศยานก็คือเครื่องบินเนาะนี่การจัดการด้านไม่เหมาะสมนะคะชุมชนอยู่ใกล้เนี่ยเสียงเครื่องบินผ่านอากาศเสียงขึ้นและลงนะคะนี่ผลกระทบก็ก่อให้เกิดความดังก่อให้เกิดการหูตึงเนี่ยเขาก็พื้นที่วิจัยก็ต้องมีการทำวิจัยใช่ไหมเขาก็ทำมาค่ะทำวิจัยมาเดี๋ยวนะดูนะเขาทำวิจัยมาที่ไหนเชียงรายอุดรตากบุรีรัมย์กระบี่นครศรีธรรมราชสงขลาทำ7 ที่นะคะเป็นท่าอากาศยานขนาดเล็กนะคะสีเขียวขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางเนี่ยสีออกแดงๆใช่ไหมคะพื้นที่อ่อนไหวเช่นโรงเรียนวัดคริสตจักรมัสยิดก็คือโรงเรียนแล้วก็ศาสนสถานสถาบันการศึกษาสถานพยาบาลนี่อุดรธานีเขาทำออกมานะคะอุดรธานีนี่เป็นพื้นที่นะคะใกล้ๆสนามบิน24 ชั่วโมงนะคะเขาก็พบว่าหลายจุดสูงเกินค่ามาตรฐานหรือ70 เดซิเบลเห็นไหมนี่ที่อุดรนะเขาบอกว่าหลายจุดสูงเกินค่ามาตรฐานนะคะโดยเฉพาะรอบท่าอากาศยานที่เป็นชุมชนเมืองก็เกิดนะคะอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม81 เดซิเบลนะคะ81 เดซิเบล30ยังพอได้อยู่โอเค60นี่เกือบแล้วแต่81เนี่ยไม่น่าจะได้แล้วนะเพราะว่าเขาไม่ให้เกิน70 เดซิเบลใช่ไหมคะเชียงรายไปดูเชียงรายบ้างเชียงรายเป็นยังไงเชียงรายไม่เกินเลยค่ะไม่มีเกิน70เลยถือว่าเชียงรายจัดการเรื่องคุณภาพเสียงได้ดีทุกจุดจนว่ายังไม่ได้รับผลกระทบด้านความเสี่ยงจากอากาศยานเชียงรายผ่านสงขลาบ้านครูดูสิสงขลานี่คาบเส้นพอดีเลยค่ะคาบเส้นพอดีเป๊ะอยู่ที่70เลยสูงสุดอยู่ที่70นะคะก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่เฉลี่ยก็อยู่ที่ 61.9 เนาะไม่ใช่เฉลี่ยสิต่ำใช่ไหมแล้วก็โดยเฉลี่ยทั้งหมดก็อยู่ที่ 29.6 ก็โอเคนะคะกระบี่ดูกระบี่ป่ะกระบี่เป็นยังไงกระบี่มี72ใช่ไหมคะแล้วมี67นะคะก็มีอยู่บ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่เกินนะคะส่วนใหญ่ไม่เกินอันนี้เราเห็นแล้วที่กระบี่แม่สอดที่จังหวัดตากค่ะแม่สอดเป็นไงคะค่าระดับเสียงยกเว้น MAQ03 ยกเว้นที่นี่คือ78ที่เหลือเนี่ยต่ำทั้งนั้นเลยแต่อันนี้คือ78อยู่อันเดียวนะคะที่เหลือไม่เกินเลยแล้วก็ค่าเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ 13.8 โอ้น้อยจังบุรีรัมย์บ้านใครบุรีรัมย์มาดูสิบุรีรัมย์ค่ะบุรีรัมย์ก็ไม่เกินมีอยู่จุดเดียวที่เกินค่ะ 71.9 นะคะที่เหลือก็ไม่เกินด้วยนครศรีธรรมราชค่ะนครศรีธรรมราชทางใต้นะคะไม่เกินเลยค่ะไม่มีจุดไหนเกินเลยนะคะไม่เกิน70 2ท่าอากาศยานที่มีค่าเสียงเกินระดับมาตรฐานอุดรธานีเสียงฝึกซ้อมบินนะคะจาก F16 เพราะว่าอุดรธานีเขาเกินเพราะว่าเขามีท่าอากาศยานของทหารด้วยเขามีการฝึกซ้อมเครื่อง F16 ซึ่งไอเนี้ยเสียงดังมากนะคะแล้วก็กระบี่เนี่ยมีเพราะว่าโรงเรียนตรงโรงเรียนเนี่ยนะคะมีเสียงเกินค่ามาตรฐานนะคะโรงเรียนทำไมเขาเสียงดังเนาะเขาบอกว่าและค่าที่นะคะมีค่า NEF นะคะค่า noise exposure นะคะ forecast เนี่ยค่ะนะคะมีกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นนะคะก็มีบุรีรัมย์มีแม่สอดมีโคราชแล้วก็แม่ฟ้าหลวงนะคะที่มีค่าเกิน30นะคะกำลังจะมีปัญหาแสดงให้เห็นว่ากำลังจะมีปัญหาเรื่องเสียงรบกวนจากอากาศยานนะคะจากเครื่องบินเนี่ยต่อชุมชนโดยรอบใกล้จะมีปัญหาแล้วนะคะโดยนี่
3 ที่นี้หาดใหญ่ก็จะมีปัญหาแล้วเพราะว่าแถวนั้นเริ่มจะมีปัญหาถ้าเกิดว่าหาดใหญ่เนี่ยครูรู้เพราะว่าเริ่มมีหมู่บ้านใกล้ๆสนามบินเนี่ยเยอะขึ้นแล้วก็มีโรงเรียนนานาชาติด้วยนะคะตรงนั้นนะคะพื้นที่อ่อนไหวอย่างนี้ในงานวิจัยเขาบอกว่ามี2จุดก็คือนะคะก็คือมีที่อุดรใช่ไหมได้รับผลกระทบอย่างโรงเรียนเนี่ยได้รับผลกระทบเลยนะคะมีบางสนามบินที่ตั้งอยู่ใกล้เมืองบางสนามบินก็ตั้งอยู่ใกล้ชุมชนอะไรแบบนี้นะคะนี่คือให้เห็นได้ว่ามลพิษทางเสียงเนี่ยมีปัญหาจริงๆนะคะหรือว่านักเรียนสามารถเปิด YouTube เข้าไปแล้วก็หาคำว่ามลพิษทางเสียงนะคะYouTube เข้าไปหาคำว่ามลพิษทางเสียงนักเรียนก็จะเจอเนี่ยมลพิษทางเสียงเห็นไหมครูหาคำว่ามลพิษทางเสียงแล้วก็จะเจอเยอะแยะเลยนะคะนักเรียนก็สามารถเลือกคลิปที่นักเรียนสนใจเพื่อจะดูก็ได้นะคะโอเคน่าจะไม่มีอะไรมากแล้วเป็นไงคะน่าจะทำความเข้าใจเรื่องมลพิษทางเสียงกันไปแล้วนะคะแล้วก็หวังว่านะคะนักเรียนจะทำความเข้าใจรู้นะคะแล้วก็ยังไงก็พบกันครับหน้าวันนี้ครูยกผลประโยชน์ให้กับนักเรียนทุกคนเลยไม่มีการบ้านโอเคไหมนะคะแล้วเจอกันใหม่ครับหน้านะคะนักเรียนขอบคุณที่ตั้งใจเรียนตั้งใจดูคลิปของครูนะคะพบกันใหม่ครับหน้าค่ะสวัสดีค่ะนะคะ